Keychron B1 Pro คีย์บอร์ดสายทำงานที่คุณภาพทะลุขนาดเป็นคีย์บอร์ดไซส์ 75% ที่ออกแบบมาให้มีความบางและสะดวกต่อการพกพาถึงจะเห็นว่าเขาบางแบบนี้นะแต่แบตเตอรี่ของเขาอะสามารถใช้งานได้ถึง 1,200 ชั่วโมงรองรับการเชื่อมต่อผ่านการเสียบสาย Wireless Dongle และ Bluetooth โดยเขาว่ารองรับทั้งระบบ macOS และ Windows โดยสามารถเปลี่ยนโหมดได้ง่ายผ่านสวิตช์ด้านบนหมดปัญหาเรื่องฝุ่นเพราะเขามีแผ่นซิลิโคนคุมคีย์บอร์ดเพื่อป้องกันฝุ่นมาให้อีกด้วยถ้าจะให้ผมแนะนำคีย์บอร์ดสักตัวที่จะเอาไว้ใช้ทำงานและยังสามารถพกไปไหนได้คงจะต้องเป็นตัวนี้แล้วล่ะครับ Keychron B1 Pro ใครสนใจสามารถซื้อได้ที่ JB เลยนะครับ